แล้วก็จับนะคะมันร้อนอยู่ยุ้งมามันน้ำหมดน้เนี่ยเปียกจะไม่เปียกขึ้นโต๊ะแล้วมาแม่ว่าไงไม่ร้อนเนื้อแต่ว่าไม่อัพสิครับเดี๋ยวมันร่วงนะครับน้ำแมวไม่นั่งตรงนี้นะฉันเราไม่นั่งข้างในนั่งตรงนี้เราก็ได้ดูเรือถ้าเรานั่งให้เรานั่งข้างในเราไม่หรอกงั้นก็เงินแอบเอาคนตั้งที่เดือดร้อนไปหรือเปล่าให้พี่ใส่ปลาได้ไหมนี่หัวสองพี่ใส่ปลาอยู่นี่นี่ไง